ไม่มีน้ำกินเราจะตายกันหมดหลังจากที่มยราบเจ้าแห่งบาดาลสิ้นชีพพญายักษ์กุมภกันจึงต้องออกโรงจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากหนุมานหยุดพระอาทิตย์เอาไว้ไม่ได้พลักและกองทัพวานอนจะรอดพ้นจากอาถรรพ์ของหอกโมฆศักดิ์ได้หรือไม่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่16กุมภกันทดน้ำขัดณเมืองยักษ์ใต้บาดาลหลังจากที่มยราบถูกฆ่าตายวัยวิกหลานชายของมยราบก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อทันทีและไม่นานครับเรื่องนี้ก็รู้ไปถึงหูพญายักษ์ทศกัณฐ์และมันก็ทำให้ทศกัณฐ์เจ็บแค้นใจอย่างมากที่ญาติพี่น้องยักษ์ของเขาต้องล้มหายตายจากไปแต่ทศกัณฐ์ก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับเขารีบเรียกให้กุมภกันน้องชายคนรองของตนมาเข้าเฝ้าเพื่อมอบหมายหน้าที่ให้น้องยกทัพยักษ์ไปแก้แค้นให้วงยักษ์ต่อไปแต่กุมภกันนั้นนะครับเป็นยักษ์ที่ใฝ่ในคุณธรรมไม่ชอบความรุนแรงกุมภกันก็เลยตอบปฏิเสธพี่ชายไปเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะพี่ชายไปลักเมียของเขามาฉะนั้นสิ่งที่ควรทำที่สุดก็คือให้พี่เนี่ยส่งคืนเมียของเขาคืนเจ้าของที่แท้จริงไปแต่พอทศกัณฐ์ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับโกรธปรี๊ดแตกเลยนะครับด่าทอน้องชายอย่างหนักแล้วก็บังคับให้เร่งยกทัพออกไปรบเดี๋ยวนี้กุมภกันที่โดนพี่ชายด่าแบบไม่ไว้หน้าก็เสียใจมากจำใจต้องยอมรับหน้าที่สั่งตระเตรียมกองทัพเทียมราชสีห์ถือคาถาอาวุธประจำกายของเขาขึ้นขี่ราชรถแล้วเคลื่อนทัพไปยังสนามรบที่เชิงเขามรกตฝ่ายพระรามที่กำลังพักผ่อนอยู่ในพระพราก็ถึงกับตกใจเลยนะครับเมื่อได้ยินเสียงเคลื่อนพลของเหล่ายักษ์มากมายพี่เพกจึงรีบรายงานว่าเป็นกุมภกันพี่ชายของตนเองที่ยกทัพมาแต่กุมภกันนั้นเป็นยักษ์ที่ใฝ่คุณธรรมหากยกทัพมาจริงก็คงเป็นเพราะถูกบังคับแน่ด้วยเหตุนี้แหละครับพระรามจึงขอให้พี่เพกลองไปเจรจาห้ามปรามพี่กุมภกันดูก่อนพี่เพกจึงรีบเดินทางเข้าไปห้ามทัพพี่ชายให้ถอยกลับไปแต่ถึงอย่างนั้นการเจรจาก็ไม่เป็นผลกุมภกันยังคงยืนกรานว่าต้องรบให้ชนะทำให้พระรามเนี่ยโกรธมากเลยนะครับเร่งสั่งการให้สุครีพผู้เป็นแม่ทัพยกทัพออกไปรับมือกับกองทัพยักษ์ทันทีสุครีพจึงแต่งองค์ทรงเครื่องนำกองทัพวานอนเคลื่อนพลไปยังสนามรบและเมื่อกุมภกันได้เห็นพญาลิงตัวแดงก็ประเมินได้ทันทีว่าลิงตัวนี้เนี่ยน่าจะเก่งกาจพอตัวหากสู้กันซึ่งหน้าก็อาจจะลำบากได้กุมภกันจึงเลือกใช้กลลวงเพื่อจะให้สุครีพเสียกำลังซะก่อนโดยการพูดยั่วโมโหสุครีพดูถูกพระรามว่าทำไมถึงส่งพญาสุครีพวานอนที่มีกำลังน้อยนิดมาสู้กับตนทำไมถึงไม่ส่งคนที่มีพละกำลังสูสีกันออกมาสู้สุครีพที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจครับสวนกลับไปว่าตนเนี่ยแหละมีกำลังมากมายมหาศาลเมื่อกุมภกันได้เห็นสุครีพกำลังโกรธจัดเขาจึงทำการท้าทายสุครีพว่าให้ไปถอนต้นรังใหญ่ทางทิศเหนือมาให้ได้ซะก่อนถ้าทำได้ถึงจะยอมรับว่าเก่งจริงสุครีพก็ไม่รอช้าครับรีบตอบรับคำท้าแล้วทะยานตัวไปสู่ทิศเหนือด้วยความเร็วสูงแล้วจัดการถอนต้นรังใหญ่ที่ว่านั้นกลับมายังสมรภูมิรบภายในชั่วพริบตาแต่การหอบไปถอนต้นรังยักษ์นี้เองแหละครับมันกินพลังของสุครีพไปอย่างมากแล้วพอเมื่อกุมภกันเริ่มการโจมตีพญาสุครีพจึงอยู่ในสภาพอ่อนเพลียถูกคาถาของกุมภกันตีใส่จนโซซัสโซเซก่อนจะถูกพญายักษ์จับตัวมาหนีบไว้ใต้รักแร้แล้วพากลับเข้ากรุงลงกาไปได้โดยง่ายพวกทหารวานอนที่เห็นแม่ทัพถูกจับตัวไปเนี่ยก็พากันแตกฮือเลยนะครับรีบกลับไปรายงานพระรามที่ค่ายทหารทันทีพระรามเนี่ยก็ถึงกับต้องกุมขมับเมื่อรู้ว่าสุครีพเสียท่าให้กับอุบายยักษ์ง่ายๆพระรามก็เลยสั่งให้หนุมานเร่งตามไปช่วยน้าสุครีพกลับมาหนุมานจึงเหาะขึ้นฟ้าตามกุมภกันไปอย่างรวดเร็วจนไปถึงหน้าประตูเมืองหนุมานก็พุ่งเข้าไปถีบกุมภกันจากด้านหลังจนสุครีพหลุดออกจากรักแร้หันกลับมาสมทบกับหนุมานรุมตีกุมภกันพากันกัดหูกัดจมูกจนเลือดอาบจนกุมภกันเนี่ยต้องรีบหนีกลับเข้าประตูเมืองไปส่วนสองน้าหลานก็กลับไปยังค่ายทหารวานอนสุครีพเนี่ยถูกพระรามตำหนิอย่างหนักเลยนะครับที่อวดตนจนเสียรู้ให้แก่ศัตรูง่ายๆผิดกับกุมภกันครับที่ได้รับคำปลอบใจจากพี่ชายเพราะทศกัณฐ์เนี่ยไม่โทษน้องเลยสักนิดเขาเข้าใจดีว่าการต่อสู้ย่อมมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา
และถึงแม้จะแพ้แต่น้องชายก็ยังมีชีวิตรอดกลับมาอยู่ซึ่งพลังบวกนี้เองล่ะครับทำให้กุมภกันมีใจฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งกุมภกันจึงรีบเหาะขึ้นไปสู่พรหมโลกไปเข้าเฝ้าพระพรหมเพื่อขอหอกโมฆศักดิ์อาวุธวิเศษของตนที่เคยฝากไว้โดยกุมภกันเนี่ยนะครับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกรุงลงกาให้แก่พระพรหมได้ฟังแล้วก็ขอหอกโมฆศักดิ์เพื่อไปใช้งานพระพรหมเองก็ไม่ได้ขัดข้องยื่นหอกให้แก่เจ้าของไปแต่ทันทีที่กุมภกันรับเอาหอกโมฆศักดิ์นั้นมามันกลับขึ้นสนิมเป็นรางร้ายว่ากุมภกันกำลังจะเพลี่ยงพล้ำให้แก่ศัตรูพระพรหมจึงเอ่ยปากเตือนพญายักษ์ว่าจงอย่าละทิ้งความยุติธรรมที่เพียรสั่งสมมาพญายักษ์กุมภกันก็น้อมรับเอาคำของพระพรหมแล้วรีบนำเอาหอกโมฆศักดิ์กลับมายังกรุงลงกาจากนั้นก็ไปลงมือทำพิธีรับหอกที่ริมแม่น้ำสีทันดรเพื่อเสริมพลังให้กับหอกก่อนที่จะใช้งานซึ่งพิธีนี้นะครับจะต้องใช้เวลานานหลายวันกุมภกันจึงไม่ได้ออกไปทำศึกกับพระรามสักทีทำให้ฝ่ายกองทัพวานรเนี่ยเริ่มพากันแปลกใจว่าทำไมฝ่ายยักษ์ถึงดูเงียบหายไปดื้อพระรามจึงไปถามกับพี่เพกว่ามันหมายความว่าอะไรจนได้พบว่ากุมภกันกำลังทำพิธีรับหอกโมฆศักดิ์อยู่หากทำสำเร็จหอกนี้จะไร้เทียมทานไม่มีสิ่งใดต้านทานได้พระรามควรจะรีบไปทำลายพิธีการโดยด่วนงานนี้แหละครับหนุมานกับองคตจึงขออาสารับหน้าที่ไปทำลายพิธีซึ่งทั้งสองนั้นนะครับรู้มาว่ากุมภกันนั้นรักความสะอาดมากหนุมานจึงทำการแปลงกายเป็นหมาเน่าแล้วให้องคตแปลงกายเป็นอีการ่วมกันแสดงละครเป็นอีกาจิกหมาเน่าลอยตุ๊บป่องไปตามน้ำผ่านไปยังหน้าพิธีของยักษ์ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วโรงพิธีทำเอากุมภกันเนี่ยคลื่นไส้อาเจียนออกมาจนไม่สามารถทำพิธีต่อได้เลยนะครับแล้วก็ล้มเลิกการรับหอกกลับเข้าสู่กรุงลงกาไปด้วยอาการสะอิดสะเอียนและถึงแม้ว่าการรับหอกจะไม่สำเร็จแต่หอกโมฆศักดิ์นั้นก็ยังมีอิทธิฤทธิ์แข็งแกร่งมากวันต่อมาครับกุมภกันจึงแต่งองค์ทรงเครื่องกำหอกโมฆศักดิ์ขึ้นราชรถนำทัพออกจากกรุงลงกามารบกับพระรามตามที่ตั้งใจไว้โดยที่ฝ่ายกองทัพวานรนั้นนะครับได้พลักขึ้นขี่ราชรถเวชยันต์นำกองทัพวานรออกมาประจันหน้ากับกุมภกันการต่อสู้ระหว่างทหารยักษ์กับทหารวานรเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดทั้งสองฝ่ายต่างโจมตีกันอย่างหนักหน่วงทหารเอกวานรที่แสนจะเก่งกาจนั้นก็สามารถสังหารแม่ทัพยักษ์จนตายไปได้หลายคนทำเอากุมภกันเนี่ยโกรธแค้นมากรีบขับราชรถเข้าไปโจมตีศัตรูด้วยตัวเองพลักษ์ที่ได้เห็นแบบนั้นจึงรีบแผลงสอนไปทำลายราชรถและสารถีของพญายักษ์กุมภกันจนตกจากรถก่อนที่พญายักษ์กุมภกันจะกระโดดขึ้นราชรถแก้วเวชยันต์เพื่อมาต่อสู้กับพลักษ์ถึงบนรถทรงแต่ไม่นานครับพญายักษ์กุมภกันก็เสียท่าถูกพลักษ์ใช้คันศรฟาดจนมึนช่วงจังหวะคับขันนี้เองล่ะครับกุมภกันที่จนมุมแล้วจึงรีบหยิบเอาหอกโมฆศักดิ์ขึ้นมาแล้วพุ่งมันออกไปปักที่กลางอกของพลักษ์จนสลบไปซึ่งก็ยังโชคดีนะครับที่สุครีพเนี่ยพุ่งตัวเข้ามาคว้าเอาตัวของพลักษ์เอาไว้ได้ทันก่อนที่จะตกลงสู่พื้นหนุมานองคตและก็เหล่าทหารวานร18มงกุฎเมื่อได้เห็นเจ้านายถูกทำร้ายจนแน่นิ่งไปก็แค้นเคืองมากรีบพากันเข้าไปรุมทำร้ายกุมภกันเพียงผู้เดียวจนพญายักษ์เนี่ยสู้ไม่ไหวต้องรีบยอมแพ้พากองทัพยักษ์หนีกลับเข้ากรุงลงกาไปทันทีแต่ถึงจะแพ้ในศึกนี้นะครับผลงานของกุมภกันก็ทำเอาทศกัณฐ์พึงพอใจอยู่ไม่น้อยเมื่อได้รู้ว่าน้องชายขว้างหอกโมฆศักดิ์ปักเข้ากลางอกของพลักษ์ไปแล้วและไม่นานพลักษ์ก็คงต้องตายอย่างแน่นอนซึ่งในตอนนี้นะครับฝ่ายกองทัพวานรก็กำลังวุ่นวายอย่างหนักเมื่อพวกเขาพยายามดึงหอกออกจากอกของเจ้านายแต่ทว่าไม่มีวานรตัวไหนเลยที่สามารถดึงหอกออกได้จนตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วพวกเขาก็ยังคงอยู่ที่สนามรบไม่นานครับพระรามก็ได้ทราบข่าวของน้องชายเขาไม่รอช้าเร่งยกทัพออกมาหาน้องชายทันทีแล้วพยายามที่จะดึงหอกโมฆศักดิ์ออกแต่มันก็ไม่สำเร็จทำได้แค่เพียงกอดร่างของน้องชายแล้วร้องไห้คร่ำครวญจนแทบสิ้นใจเพราะคิดว่าน้องคงไม่รอดแน่จังหวะนี้เองล่ะครับพี่เพกจึงรีบเข้ามาปลอบพระรามแล้วบอกว่าพลักษ์เนี่ยยังไม่ตายแต่หอกโมฆศักดิ์นั้นมีอาถรรพ์หากปล่อยไว้จนมันโดนแสงอาทิตย์ในรุ่งเช้าเมื่อไรผู้ที่ถูกหอกนี้ก็จะสิ้นใจตายทันทีโดยวิธีแก้อาถรรพ์จากหอกนี้จะต้องนำสมุนไพรจากต้นสังกรณีต้นตรีชวา
แล้วก็น้ำจากปัญจมหานาทีมาบดรวมกันเป็นยาเพื่อแก้อาถรรพ์ก่อนแล้วจึงจะสามารถดึงหอกออกได้พระรามจึงไม่รอช้าครับรีบไหว้วานให้หนุมานไปทำภารกิจหาส่วนผสมให้ทันก่อนรุ่งสางหนุมานก็รับคำของเจ้านายแล้วเร่งเหาะไปยังเขายุคนทรเพื่อไปห้ามพระอาทิตย์เอาไว้ให้เวลาเช้ามันมาช้าอีกนิดนึงขณะที่พระอาทิตย์กำลังขับราชรถขึ้นจากขอบฟ้าอยู่นั่นเองล่ะครับจู่ๆหนุมานก็เข้ามาคว้าเอาท้ายราชรถไว้ความร้อนของดวงอาทิตย์แผดเผาร่างของวานอนเผือกไปทั้งตัวจนพระอาทิตย์มองไม่เห็นเลยว่าใครมาดึงถ่วงราชรถของตนเองพระอาทิตย์จึงใช้มนต์ทำให้ร่างที่ติดไฟกลับสู่สภาพเดิมแล้วถามไถ่กับหนุมานว่าทำไมต้องมาดึงรถของตนไว้แบบนี้หนุมานจึงอธิบายเหตุผลทั้งหมดเพื่อจะหยุดพระอาทิตย์เอาไว้พระอาทิตย์ที่เห็นถึงความตั้งใจของหนุมานจึงกล่าวกับพญาวานอนเผือกว่าไม่มีใครจะสามารถหยุดวัฏจักรของดวงอาทิตย์ได้หรอกแต่พระอาทิตย์จะขับราชรถหลบเข้ากลีบเมฆไปก่อนเพื่อไม่ให้แสงอาทิตย์ส่องไปโดนหอกโมฆสักให้หนุมานก็จะได้มีเวลาไปหาสมุนไพรเมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้นก็รีบเหาะต่อไปยังเขาสัพพยาทันทีแล้วร้องเรียกชื่อสมุนไพรสังกรณีตรีชวาเพื่อจะให้สมุนไพรมันปรากฏตัวสมุนไพรบนเขาก็แกล้งขานรับนะครับแต่ก็ไม่ยอมปรากฏตัวออกมาให้หนุมานได้เห็นทำเอาหนุมานโมโหมากหนุมานจึงนิมิตกายให้ใหญ่โตแล้วใช้หางโอบรัดเขาทั้งลูกไว้อย่างแน่นหนาจนในที่สุดก็เจอสมุนไพรพญาวานอนไม่รอช้าครับมุ่งตรงสู่กรุงอโยธยาทันทีเพื่อบอกข่าวร้ายเรื่องพลักษณ์และก็ขอน้ำจากปัญจมหานาทีกับพระพจน์และพระสัตตรุษเมื่อได้ทุกอย่างครบแล้วหนุมานก็ทะยานตัวกลับไปหาพี่เพกถวายยาทั้งหมดเพื่อให้เขาจัดการบดทำยาแก้อาถรรพ์ของหอกโมฆสักทันทีไม่นานครับพี่เพกก็บดส่วนผสมทุกอย่างจนได้ยาแก้แล้วก็นำยาที่ได้ทาลงบนบาดแผลของพลักษณ์ทันใดนั้นหอกโมฆสักก็หลุดออกมาจากอกได้อย่างง่ายดายบาดแผลก็ค่อยๆหายจนสนิทและพลักษณ์ก็ฟื้นคืนสติกลับมาได้พวกทหารยักษ์ที่แอบซุ่มดูอยู่เมื่อได้เห็นพลักษณ์ฟื้นพวกมันก็รีบคาบเอาข่าวไปบอกทศกัณฐ์กับกุมภกันทันทีทำเอาสองพี่น้องโกรธจัดเลยนะครับคาดว่าที่มนุษย์รอดตายได้แบบนี้คงเป็นเพราะพี่เพกบอกวิธีแก้ให้แน่ๆด้วยความแค้นใจแหละครับกุมภกันจึงเริ่มแผนการใหม่ทันทีโดยรอบนี้เขาไม่ต้องการปะทะกับกองทัพลิงตรงๆแต่เลือกไปทำพิธีทดน้ำโดยการไปนอนขวางต้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลผ่านมายังค่ายทหารของพระรามและเมื่อข้าศึกอดน้ำเพียงไม่กี่ชั่วโมงมันก็จะอ่อนกำลังและพากันยอมแพ้ไปเองอย่างแน่นอนแต่ก่อนที่กุมภกันจะเดินทางไปที่ต้นน้ำนะครับเขาได้สั่งให้นางคันธมาลีนางกำนันคนสนิทกับเหล่านางกำนันอีก4ต้นว่าเขาจะไปทำพิธีทดน้ำเป็นเวลา7 วัน 7 คืนให้พวกนางกำนันทั้ง5นำดอกไม้ไปส่งให้ทุกวันโดยห้ามบอกเรื่องนี้กับใครทั้งสิ้นเมื่อสั่งการเสร็จแล้วกุมภกันก็เดินทางไปยังต้นน้ำบริเวณต้นกลางใหญ่ริมแม่น้ำที่ไหลไปสู่เขามรกตแล้วก็เนรมิตร่างกายให้ใหญ่โตเท่ากับพระพรหมเดินลงไปในน้ำแล้วนอนขวางกระแสน้ำนอนหลับซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำต่อไปทำให้น้ำแน่นิ่งไม่ไหลไปตามเส้นทางเดิมไม่นานครับน้ำทางฝั่งปลายน้ำก็แห้งเหือดเหลือแต่ดินทรายพวกทหารวานอนต่างก็ตกใจมากเลยนะครับกลัวว่าจะอดน้ำตายก็เลยพากันวิ่งวุ่นไปรายงานต่อพระรามพี่เพกก็เลยได้เข้ามาบอกสาเหตุที่น้ำแห้งไปว่ามันเกิดจากการที่กุมภกันกำลังทำพิธีทดน้ำเพื่อให้กองทัพวานอนอดน้ำตายภายใน7 วันแต่พี่เพกก็มองไม่เห็นนะครับว่าพี่ชายกำลังทำพิธีอยู่ตรงไหนเขาจึงไหว้วานให้หนุมานเร่งไปสืบเรื่องดูแล้วก็ล้มพิธีโดยเร็วหนุมานจึงรับคำสั่งมาแล้วเหาะไปยังกรุงลงกาทันทีแปลงกายเป็นนางกำนันยักษ์แอบเนียนเข้าไปนั่งคุยตีสนิทกับเหล่านางยักษ์ในเมืองก่อนจะแซงถามขึ้นมาว่าทำไมวันนี้กุมภกันถึงไม่เสด็จออกมาและก็บังเอิญครับว่ามีนางกำนันยักษ์ตนหนึ่งฉุนเฉียวรีบตอบกลับมาแบบไม่ทันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเจ้าอย่าได้ถามอีกเพราะว่าพญายักษ์นั้นกำลังทำพิธีทดน้ำอยู่และก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าทำพิธีอยู่ที่ไหนนอกจากนางคันธมาลีกับนางกำนันคนสนิทอีก4 คนเท่านั้นที่มีหน้าที่จะต้องเอาดอกไม้ไปส่งให้พญายักษ์ทุกวันเมื่อหนุมานได้รู้เรื่องแล้วเขาก็รีบปลีกตัวออกมาแล้วก็แปลงกายเป็นพญาเหยี่ยวไปบินวนอยู่ที่สวนดอกไม้เพื่อดักรอนางคันธมาลีกับนางกำนันอีก4 คนที่จะมาเก็บดอกไม้
และเมื่อหนุมานได้เห็นหนึ่งในนางกำนันเดินแยกตัวออกห่างจากกลุ่มพญาเหยี่ยวจึงลงไปจับนางกำนันคนนั้นบินขึ้นฟ้าแล้วขยี้จนตายจากนั้นหนุมานก็บินกลับลงไปในสวนแปลงกายเป็นนางกำนันที่ตนเพิ่งจะฆ่าไปแล้วเดินเข้าไปสมทบกับคนอื่นๆแอบเนียนเป็นนางกำนันทั้ง5พวกเขาเนี่ยนะครับพากันเดินทางไปยังสถานที่ทำพิธีทดน้ำซึ่งมีต้นกลางใหญ่ยืนต้นอยู่เมื่อหนุมานได้เห็นร่างอันใหญ่โตของกุมภกันนอนขวางต้นน้ำอยู่หนุมานก็ไม่รีรอครับรีบคืนร่างกลับเป็นลิงเผือกแล้วขยายร่างให้ใหญ่โตวิ่งเข้าไปถีบกุมภกันจนตื่นจากสมาธิทำเอาพิธีทดน้ำแตกและแม่น้ำก็กลับมาไหลตามปกติเกิดเป็นการต่อสู้ขึ้นอย่างดุเดือดกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่กลางแม่น้ำแต่ไม่นานครับหนุมานก็ชักปรีเพชรออกมาแทงพญายักษ์จนเจ็บหนักกุมภกันก็รู้ทันทีว่าสู้หนุมานไม่ได้สู้ต่อไปแล้วแพ้ลิงคงจะอายหน้าดูกุมภกันจึงรีบสลัดหนุมานทิ้งแล้วเหาะหนีกลับเข้ากรุงลงกาไปพญายักษ์กุมภกันเนี่ยนะครับก้มหน้าเข้าไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แก่พี่ชายได้ฟังอย่างเศร้าใจทศกัณฐ์เองก็ได้แต่สลดใจกับแผนการที่ล้มเหลวอีกแล้วแต่กุมภกันเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้นะทุกคนเขาตัดสินใจว่าจะไปทำศึกอีกรอบในรุ่งเช้าแต่พอเช้าวันใหม่มาถึงขณะที่กองทัพยักษ์กำลังเคลื่อนพลสารพัดรางร้ายก็บังเกิดขึ้นช้างม้าเนี่ยก็ตื่นตกใจรถทรงก็ฝืดหน้าราชสีห์เทียมรถก็กลับกลายเป็นหน้าลาพูดผีต่างก็มาเดินตัดหน้ากองทัพกาแร้งก็บินโฉบธงชัยไปมาเสียงโห่ร้องของเหล่าทหารก็ดูเหมือนกับเสียงของคนร้องไห้แม้แต่ผีกระสือก็ยังร้องโหยหวนกุมภกันที่ได้เห็นรางร้ายมากมายเกิดขึ้นก็หวาดหวั่นมากเลยนะครับคิดว่าการรบครั้งนี้ตัวเองคงต้องตายแน่แต่หน้าที่ในการนำทัพไปทำศึกนั้นมันสำคัญมากกุมภกันจึงเคลื่อนทัพต่อไปจนถึงสนามรบโดยรอบนี้นะครับกองทัพวานรนั้นมีพระรามมาเข้าร่วมรบด้วยสงครามเนี่ยเริ่มขึ้นในทันทีพระรามเข้าโจมตีกุมภกันด้วยความแค้นใจที่บังอาจมาทำร้ายน้องชายของตนเหล่าทหารยักษ์กับวานรก็เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดทั้งสองฝ่ายต่างก็สูญเสียล้มตายกันไปเป็นจำนวนมากก่อนที่หนุมานจะเข้าไปฆ่าแม่ทัพเอกของกุมภกันได้แล้วโยนศพยักษ์ไปตรงหน้ารถศึกของกุมภกันเพื่อเยาะเย้ยทำให้พญายักษ์กุมภกันเนี่ยโกรธจัดเลยนะครับแผลงสอนเป็นเปลวไฟไปล้อมกองทัพวานรพระรามจึงแก้ทางโดยการแผลงสอนผ่านจันทร์เป็นหาฝนให้ตกลงมาดับไฟและนอกจากจะดับไฟแล้วฤทธิ์ของสอนวิเศษจากพระรามก็ยังทำลายกองทัพยักษ์ทั้งช้างม้าจนล้มตายอย่างมากมายทำให้กุมภกันเนี่ยโกรธมากสั่งให้สารถีขับราชรถไปไล่ตีกองทัพวานรอย่างบ้าคลั่งพระรามจึงสั่งให้มาตุลีขับราชรถเข้าไปปะทะก่อนจะแผลงสอนอัคนิวาสเป็นเพลิงไปเผาทำลายราชรถสอนสารถีและก็ราชสีห์ของกุมภกันจนแหลกละเอียดจนสุดท้ายกุมภกันก็เหลือแค่ตัวคนเดียวแต่กุมภกันก็ยังไม่ยอมแพ้เขารวบรวมความกล้ากระโดดขึ้นราชรถของศัตรูเพื่อประจันหน้ากับพระรามและพลักษณ์สองพี่น้องเนี่ยนะครับช่วยกันใช้คันศรปัดป้องการโจมตีของกุมภกันจนพญายักษ์ตกลงจากรถจังหวะนี้เองล่ะครับพระรามจึงกระโดดลงไปที่พื้นแล้วแผลงศรพรหมมาศพุ่งเข้ากลางอกของกุมภกันจนสิ้นฤทธิ์ในขณะที่ลมหายใจของพญายักษ์ค่อยๆแผ่วลงกุมภกันก็ได้มีโอกาสเห็นรัศมีของพระนารายณ์ถืออาวุธครบ4 มือสอนทับร่างของพระรามต่อหน้าต่อตาเขาตอนนี้เองล่ะครับกุมภกันก็ได้แต่นึกเสียใจถ้าเขารู้จักคิดและก็ฟังคำเตือนของน้องชายพี่เพกก็คงไม่ตายแบบนี้พี่เพกที่เห็นพี่ชายใกล้จะสิ้นใจแล้วเขาก็รีบเข้าไปดูใจพี่ชายเป็นครั้งสุดท้ายร้องไห้คร่ำครวญเสียใจที่พี่ชายครองตนอยู่ในศีลธรรมมาตลอดแต่ต้องมาตายเพราะหน้าที่ต่อทศกัณฐ์ผู้หลงผิดก่อนจะสิ้นใจเนี่ยนะครับกุมภกันได้นอนพนมมือขอขมาต่อพระรามและก็ขอความเมตตาให้พระรามส่งวิญญาณของเขาไปเกิดบนสวรรค์ด้วยและแม้จะเป็นศัตรูนะครับแต่พระรามก็ไม่พยาบาทยินดีที่จะทำตามคำขอของพญายักษ์อวยพรให้กุมภกันได้ไปอยู่บนสวรรค์อย่างที่ต้องการจากนั้นล่ะครับกุมภกันก็สิ้นใจตายจากไปพร้อมกับรอยยิ้มที่เปื้อนน้ำตาครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวการออกศึกของพญายักษ์กุมภกันที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ
หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย